จงเป็นตัวเราในรูปแบบของเราไม่ต้องเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นมันอาจจะไม่ค่อยรู้แต่จุดที่เรายืนอยู่เราก็พอใจเดินตามความฝันและก็พร้อมลงมือทำมันไปผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนมันขึ้นอยู่กับที่เราทำเหนื่อยนั่งพักผ่อนหายเหนื่อยทำไว้ก็เข้าใจว่าร่างกายมันล้าแต่ความรู้สึกมันก็อ่อนไหวบางทีบางครั้งมันก็หมดกำลังใจแต่มันก็ต้องดิ้นรนกันไปตามเรื่องราวที่เราพบเจอชัดเจนนะครับอย่างมากเลยชีพดิ้นรนรู้กับผม